พระโสนเถระเป็นหัวหน้าคณะสมณทูตที่มีความปรีชาสามารถมากและทรงคุณธรรมอันสูงส่งท่านได้สั่งสอนให้คนไทยชายหญิงได้ออกบวชกันจึงมีทั้งพระภิกษุสามเณรและแม่ชีโดยเฉพาะได้สั่งสอนพระไทยให้ได้เป็นพระอุปชฌาย์เป็นองค์แรกพร้อมทั้งแนะนำให้พระเจ้าโลกลวะทรงทอดกฐินเป็นครั้งแรกอีกด้วยและก่อนที่ท่านจะดับขันธปรินิพพานท่านยังเป็นห่วงลูกหลานคนไทยว่าจะไม่รู้ประวัติความเป็นมาทั้งที่ท่านกำลังป่วยใกล้จะมรณภาพเพื่อให้จารึกลงกระเบื้องจานไว้ในขณะนั้นท่านพระโสนเถระมีอายุ110 พรรษาก่อนท่านจะนิพพาน12 วันซึ่งตรงกับวันขึ้น1 ค่ำเดือน6ปีพศ264พยากรณ์ของท่านลงในกระเบื้องจานไม่น้อยกว่า97 แผ่นแต่หลวงปู่อ่ำธรรมทัตโตท่านนำมาเปิดเผยเพียง31 แผ่นจึงนับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่คำพยากรณ์ที่เหลืออีก66 แผ่นคงจะถูกเก็บเป็นความลับไปตลอดกาลและนี่คือคำพยากรณ์ของท่านพระโสนะที่หลวงปู่อ่ำได้อ่านและถ่ายทอดเพื่อเป็นประโยชน์ของลูกหลานชาวไทยคำพยากรณ์ที่ 1เมื่อถึงปีพุทธกาล2508ภูมิพลราชาครองกรุงเทพเมื่อนั้นแสนไพรเกิดเป็นภิกษุชื่อว่าธรรมวงศ์เวทีเป็นผู้เอามาอ่านออกความจากเรื่องที่ปิดหายไป1,500 ปีเผยออกให้คนรู้เรื่องความเป็นมาของพุทธศาสนาคำพยากรณ์ที่ 1นี้บอกให้ทราบว่าแสนไพรซึ่งก็คือขุนพลคู่พระไทยของพระเจ้าตะวันอธิราชและร่วมฟังคำพยากรณ์จากท่านพระโสนะอยู่ณที่แห่งนั้นด้วยซึ่งในขณะที่จารึกนั้นคือปีพศ264โดยท่านแสนไพรจะมาเกิดเป็นภิกษุที่ชื่อธรรมวงศ์เวทีก็คือหลวงปู่อ่ำธรรมทัตโตนี่เองที่จารึกบอกว่าปิดหายไป1,500 ปีหมายความว่านับจากพศ1000เป็นต้นมาจนกว่าจะถึงพศ2508ซึ่งเป็นปีที่หลวงปู่อ่ำนำเรื่องราวในกระเบื้องจานออกมาเปิดเผยสู่สาธารณชนเรื่องราวความเป็นมาของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยนี้ได้ถูกลืมเลือนไปหมดคำพยากรณ์ที่ 2เมื่อเดือนเด่นฟ้าดาวเด่นฟ้าและพระเจ้าตะวันพระนางสิริงามตัวได้สร้างสงฆ์เผยแพร่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจะมีอานิสงส์ให้ถึงสุคติหมื่นชาติเทียวคำพยากรณ์ที่ 3เดือนเด่นฟ้าจะไปเกิดเป็นภูมิพลเลกราชากรุงเทพมหานครเมื่อนั้นสุวรรณภูมิฟื้นชื่อมีคนรู้ทั่วคำพยากรณ์ที่ 4สุวรรณภูมิจะดำรงอยู่ได้1,045 ปีต่อนนั้นชื่อคูเมืองได้ชื่อว่าคูบัวเมืองมีชื่อว่าราชพรีคือราชบุรีในการต่อมาคำพยากรณ์ที่ 5เมื่อปีพุทธกาล986พระพุทธโฆษะแปลธรรมวินัยในสีหนเมื่อนั้นจักเขียนคำว่าอย่างนี้ในช่วง1,000 ปีแรกจะมีพระอรหันต์ครบ1,000 ปีที่ 2ยังมีพระอรหันต์ระดับสุขวิปัสสโก1,000 ปีที่ 3เหลือพระอนาคามี1,000 ปีที่ 4เหลือพระสกิทาคามีและ1,000 ปีที่ 5เหลือพระโสดาบันพ้น1,000 ปีที่ 5ไร้พระอริยะคำพยากรณ์ที่ 6เดือนเด่นฟ้าลงคำพระโสนอรหันต์ผู้ทำนายเมืองสุวรรณภูมิต่อไปว่าพ้น 2,400 ปีปลายจะมีชื่อว่าเมืองไทยคนไทย1,000 ปีที่ 1และ1,000 ปีที่ 2ยังคงอรหันต์สุขวิปัสสโก
1,000 ปีที่ 3ยังคงพระอนาคามี 1,000 ปีที่ 4ยังคงพระสกิทาคามี 1,000 ปีที่ 5ยังคงพระโสดาบัน 1,000 ปีที่ 6สิ้นพระอริยะ 1,000 ปีที่ 9สิ้นภิกษุสามเณร 10,000 ปีสิ้นพระพุทธพจน์ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่มีชื่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับพุทธศาสนาในศรีลังกาซึ่งจะช่วยทำให้เกิดความเข้าใจในคำพยากรณ์ที่ 5ที่เขียนไว้ว่าเมื่อปีพุทธกาล986พระพุทธโคสะแปลธรรมวินัยในสีหนลังกาเมื่อนั้นจักเขียนคำว่าอย่างนี้อธิบายแบบให้เข้าใจง่ายๆว่าในตอนต้นเมื่อพศ236ท่านพระมหินทเถระพร้อมกับคณะไปสู่ศรีลังกาในเดือนเชษฐมาศคือเดือน7โดยมีพระเจ้าเทวานำปิยติสสะทรงอุปถัมภ์ได้ทำสังคายนาได้กระทำสังคายนาครั้งที่4ขึ้นเมื่อพศ238อันมีชื่อว่าไม่กำหนดการณถูปารามอนุราชบุรีได้แปลมหาอัฏฐกถาซึ่งพระมหาเถระทั้งหลายทำไว้และขึ้นสู่สังคายนาครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วเป็นภาษาลังกามีชื่อว่าสีหลัตถกถาในระหว่างปีพศ240ถึง242ต่อจากนั้นพระมหาเถรานุเถระทั้งหลายมีพระมหาติสสะเป็นประธานได้ร่วมกันจารึกพระไตรปิฎกลงใบลานจบในราวปีพศ450ถึง452พูดให้เข้าใจง่ายๆว่าพระไตรปิฎกนั้นแต่เดิมไม่ได้มีจารึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรแต่กลับกลายว่าการจารึกพระไตรปิฎกลงในใบลานเป็นครั้งแรกกลับไปกระทำที่ประเทศศรีลังกาแทนที่จะเป็นประเทศอินเดียทางนี้ก็มีสาเหตุมาจากชาวศรีลังกาไม่เข้าใจภาษามคธเป็นสาเหตุที่ให้มีการจารึกพระไตรปิฎกลงใบลานด้วยภาษาของชาวศรีลังกาที่มีชื่อว่าสีหลัตถกถาเหตุการณ์นั้นกลับตลปัดเมื่อประเทศต้นแบบคืออินเดียไม่มีจารึกพระไตรปิฎกเป็นภาษาของตนเองจนเวลาล่วงเลยมาพศ956พระพุทธโคสะเถระเกิดขึ้นที่ใกล้มหาโพธิมณฑลเจริญวัยแล้วได้เข้าอุปสมบทพระเรวตะเถระเป็นพระอุปชายะได้เรียนพระไตรปิฎกจบแล้วได้แต่งพระปกรณ์มียาโนไทยเป็นต้นท่านพระมหาเรวตะเถระซึ่งเป็นพระอุปชายะจึงให้ไปกลับสีหรัตถกถาที่พระมหินทเถระทำไว้กลับสู่ภาษาเดิมคือภาษามคธจะเห็นได้ว่าจากจารึกพระไตรปิฎกครั้งแรกด้วยภาษาลังกาที่มีชื่อว่าสีหลัตถกถาเวลาล่วงไปอีก516ปีคือในปีพศ966พระพุทธโคสะเถระได้กลับอัตถกถาวินัยให้ชื่อว่าสมันตปาสาธิกาทีนี้เราย้อนกลับมาที่คำพยากรณ์ของท่านพระโสนะอีกครั้งหนึ่งท่านพระโสนะซึ่งท่านก็เป็นพระอรหันต์ทรงปฏิสัมภิทาญาณและเวลาในขณะนั้นคือปีพุทธศักราช264แต่เนื้อความที่จารึกลงในกระเบื้องจานเมื่อจะกล่าวถึงอนาคตของพระพุทธศาสนาท่านกลับใช้คำว่าเมื่อพุทธกาล986เมื่อพุทธโคสะแปลธรรมวินัยและอัตถกถาในสีหนเมื่อนั้นจักเขียนคำว่าอย่างนี้พุทธศาสนาอยู่ 5,000 ปีจากนั้นหมดอริยะซึ่งนั่นเท่ากับว่าท่านยึดเอาคำพยากรณ์ของบุคคลที่มาในภายหลังเป็นหลักในคำพยากรณ์คำถามก็เกิดขึ้นในใจของผมว่าท่านพระโสนะท่านก็เป็นถึงพระอรหันต์ทรงปฏิสัมภิทาญาณขนาดนี้ทุกคำพยากรณ์ของท่านล้วนเกิดขึ้นจริงและถูกต้องตรงตามนั้นเป็นเพราะเหตุใดกันหนอท่านจึงยึดเอาคำของท่านพระพุทธโคสะซึ่งมาเกิดในภายหลังเป็นเวลาอีก700กว่าปีในที่สุดหลวงปู่อ่ำท่านก็มาเฉลยในเรื่องนี้ท่านผู้นี้ตามธรรมดาจะไม่ยอมเปิดเผยชื่อซึ่งยังไม่ได้ถึงนอกจากจะเป็นเรื่องในวงพระพุทธศาสนาแท้ๆเท่านั้นที่จะรู้ในคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรมาเกิดเป็นขอม
หลวงปู่อ่ำได้เฉลยไว้ว่าอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์มารับและตั้งพระพุทธศาสนา ให้มีอายุยืนยาวมากกว่า 1,000 ปี โดยมีสาเหตุมาจากการมีภิกษุณีเข้ามาในพระพุทธศาสนา โดยรายละเอียดเรื่องนี้สามารถรับชมได้ในคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าเรื่องที่พระพุทธเจ้าหนักพระทัยที่สุดหลวงปู่อ่ำเฉลยไว้ในท้ายคำบรรยายที่บอกว่าท่านเมตไตรโพธิสัตว์มาเกิดเป็นมณขอมพิษณุเพื่อสร้างปัญญาบารมีทางศิลปะประติมากรรมและเพราะเหตุนี้พระพุทธศิลปะแบบยุคสุวรรณภูมิจึงขึ้นชื่อลือนามมากหลวงปู่อ่ำอธิบายต่อมาว่าเมื่อท่านต้องมาเกิดเป็นพระพุทธโฆษาจารย์ในระหว่างพศ956ถึง 1000ก็โดยเหตุตั้งใจรับหน้าที่กลับอัตถกถาซึ่งเป็นภาษาสีหนเป็นมูลภาษาหรือภาษามคธทั้งชุดทั้งลอกพระไตรปิฎกจากตัวสีหนกลับไปเป็นตัวอักษรของชมพูทวีปอีกครั้งและท่านยังได้นำคำอุทานของพระเถระทั้งหลายซึ่งได้อ่านประกรณ์พิเศษชื่อวิสุทธิมัคคะจบแล้วเปล่งออกพร้อมกันเข้าในคัมภีร์ระยาโนไทยประกรณ์ตอนต่อจากเดิมซึ่งได้รจนาต่อไว้ในการต่อมามีพระเถระคือพระมังคละมหาเถระพระเขมจารีเถระหรือสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารีได้รจนาประวัตินำลงไว้ในตอนท้ายของวิสุทธิมัคคะว่านิสสังสยังเมตไตโยโพธิสัตโตอาคโตแปลว่าไม่ต้องสงสัยท่านนี้เมตไตรโพธิสัตว์แท้มาแล้วคราวนี้ผมจะอธิบายให้เข้าใจถึงเหตุผลในเชิงลึกที่ท่านพระโสนเถระเลือกที่จะเอาคำของพระพุทธโฆษะมาขึ้นต้นในคำพยากรณ์อายุของพระพุทธศาสนาและหากสังเกตดูให้ดีคำพยากรณ์ที่5และคำพยากรณ์ที่6นั้นเป็นเรื่องเดียวกันเพราะในคำพยากรณ์ที่6นั้นจารย์จารึกไว้ในกระเบื้องจานว่าเดือนเด่นฟ้าลงคำพระโสนอรหันต์ผู้ทำนายเมืองสุวรรณภูมิต่อไปว่าพ้น 2,400 ปีไปจะมีชื่อว่าเมืองไทยคนไทยแล้วท่านพระโสนะก็ต่อด้วยคำว่า1,000 ปีที่1และ1,000 ปีที่2ยังคงอรหันต์สุขวิปัสสโกนั่นแสดงว่าคำพยากรณ์ที่6นี้เป็นคำพยากรณ์ของท่านเองเพราะท่านลงในรายละเอียดมากกว่าคำพยากรณ์ที่5ทั้งนี้ก็เพราะในเนื้อความกระเบื้องจานที่จานไว้ในตอนต้นซึ่งในเนื้อหาอย่างละเอียดนั้นสามารถย้อนกลับไปรับชมได้ในคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าจารึกคำพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณพศ264ระบุถึงตัวบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์การพยากรณ์ของท่านพระโสนะก่อนที่ท่านจะนิพพานประกอบไปด้วยตะวันอธิราชเจ้าสุวรรณภูมิพร้อมเดือนเด่นฟ้างามตัวแสนไพรพญาแมนอุตระชานิยะภูริยะมูนิยะญาณจรณะธรรมสุนันโทตะวันสั่งให้ชุมนุมขอมอินขอมมีขอมสอนมณะขอมพร้อมลูกมือ8คนเราจะเห็นได้ว่าล้วนแต่เป็นบุคคลสำคัญทั้งนั้นที่มีความเกี่ยวข้องกับการสืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยความเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาของท่านพระโสนะท่านรู้หมดว่าใครเป็นใครเริ่มจากตะวันอธิราชเจ้าถึงแม้ว่าในกระเบื้องจานจะไม่ได้บอกไว้แต่พระเถระผู้ใหญ่หลายท่านทราบดีว่าท่านมาเกิดเป็นใครส่วนเดือนเด่นฟ้านั้นมาเกิดเป็นภูมิพลมหาราชาแสนไพรมาเกิดเป็นหลวงปู่อ่ำธรรมทัตโตท่านพระญาณจรณะทองดีผู้จะเกิดเป็นพุทธอุปถากในภายภาคหน้าท่านพระทองวนธรรมสุนันโทผู้ที่จะเกิดเป็นอัครสาวกเบื้องขวาในภายภาคหน้าส่วนท่านพระผิวกัจจายโนผู้ที่จะเกิดเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายไม่ได้อยู่ร่วมเหตุการณ์ด้วยเนื่องจากติดภารกิจเผยแพร่พระพุทธศาสนาในประเทศอินโดนีเซียแล้วก็มาถึงบุคคลที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือท่านมณขอมพิษณุซึ่งมีหรือที่จะรอดพ้นสายตาของท่านพระโสนเถระ
ท่านรู้ว่าท่านผู้นี้คือท่านพระเมตไตรโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมล้นด้วยบุญบารมีและจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปซึ่งลำดับความสำคัญในพระอริยเจ้านี้เป็นที่รู้กันว่าท่านให้ความสำคัญไล่กันลงมาตามลำดับเริ่มตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์อัครสาวกแล้วจึงมาพระอรหันต์สาวกหรือแม้แต่หลวงปู่อ่ำธรรมทัตโตซึ่งเกิดเป็นท่านแสนไพรในเวลานั้นท่านก็คือพญาช้างปาลิไลกะผู้ซึ่งพระพุทธเจ้าสมณโคดมได้ทรงตรัสพยากรณ์ไว้แล้วว่าท่านจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่10ในกัปนี้ซึ่งรายละเอียดรับชมได้ในคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายของกัปมาเกิดในประเทศไทยซึ่งพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในประเทศไทยท่านกล่าวถึงความสำคัญของหลวงปู่อ่ำว่าแม้แต่พระอรหันตสาวกยังต้องถอยหลีกทางให้กับท่านในการนั่งลำดับด้วยเหตุผลดังที่กล่าวแล้วนี้เองทำให้ท่านพระโสนเถระต้องลงคำพยากรณ์ของท่านพระพุทธโฆษะซึ่งก็คือท่านพระเมตไตรโพธิสัตว์จะลงมาเกิดในอนาคตในขณะเวลานั้นท่านก็คือมณขอมพิษณุผู้ที่นั่งคุมบรรดาขอมทั้งหลายในการจานกระเบื้องจานหลวงปู่อ่ำธรรมทัตโตท่านได้นำเอาเนื้อความที่ท่านพระพุทธโฆษะเถระได้เล่าเรื่องนี้ไว้ในตอนอวสานคาถาว่าคำว่าพันปีนั้นพระองค์ตรัสด้วยอำนาจพระขีณาสพพูดถึงความแตกฉานในปฏิสัมภิทาญาณเท่านั้นแต่เมื่อจะตั้งอยู่ยิ่งกว่าพันปีนั้นบ้างจักตั้งอยู่สิ้นพันปีที่สองด้วยอำนาจแห่งพระขีณาสพสุขวิปัสสโกจักตั้งอยู่สิ้นพันปีที่สามด้วยอำนาจแห่งพระอนาคามีจักตั้งอยู่สิ้นพันปีที่สี่ด้วยอำนาจแห่งพระสกิทาคามีจักตั้งอยู่สิ้นพันปีที่ห้าด้วยอำนาจพระโสดาบันรวมความว่าพระปฏิเวสสัตธรรมจักตั้งอยู่ตลอด 5,000 ปีด้วยประการฉะนี้ฝ่ายพระปริยัติสัตธรรมจักตั้งอยู่เช่นนั้นเหมือนกันเมื่อปริยัติไม่มีปฏิเวทจะมีไม่ได้เลยเมื่อปริยัติมีปฏิเวทจะไม่มีก็ไม่ได้แต่เมื่อปริยัติแม้เสื่อมสูญไปแล้วส่วนเพศจะเป็นไปตลอดกาลนานฉะนี้แลหลายท่านฟังคำพยากรณ์แล้วเข้าใจผิดว่าพระพุทธศาสนาจะมีอายุเพียงแค่ 5,000 ปีความจริงแล้วเป็นการเข้าใจถูกเพียงครึ่งเดียวทั้งนี้ก็เพราะในคำพยากรณ์ที่6ท่านพระโสนเถระได้มาขยายความว่าพันปีที่5ยังคงโสดาบันพันปีที่6สิ้นอริยะพันปีที่9สิ้นภิกขุและสามเณร10,000 ปีสิ้นพุทธพจน์ดังนั้นท่านพระโสนะได้พยากรณ์ว่าพระพุทธศาสนาในเมืองไทยจะอยู่นานถึง10,000 ปีคำว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเป็นหลักสำคัญในพระพุทธศาสนาคำว่าปริยัติเป็นชื่อเรียกคำสอนทั้งปวงที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ส่วนคำว่าปฏิบัติคือการปฏิบัติตนตามในที่พระองค์ทรงสอนไว้ส่วนคำว่าปฏิเวทเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาเองภายในใจของผู้ปฏิบัติเป็นของเฉพาะแต่ละบุคคลไม่ใช่ของเกิดได้ในสาธารณะทั่วไปแต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องนี้คนทั่วไปมักจะเข้าใจผิดทั้งนี้ก็เพราะปริยัติเกิดมาจากปฏิเวทปฏิเวทจะเกิดได้เพราะการปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติก็ไม่ถึงปฏิเวทไม่มีปฏิเวทเมื่อไม่มีปฏิเวทคือไม่รู้แจ้งเห็นจริงก็บัญญัติไม่ถูกเมื่อบัญญัติไม่ถูกก็ไม่มีปริยัติดังนั้นหากมุ่งเน้นให้เรียนมากๆจนได้นักธรรมตรีโทเอกเป็นมหาปรริญญาแต่ไม่ได้ปฏิบัติหรือปฏิบัติไม่ได้จึงเป็นที่ไปของความเสื่อมในพระพุทธศาสนาจนนำไปสู่ความสิ้นไปของพระพุทธศาสนาในที่สุดหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะยังให้เกิดประโยชน์แก่พุทธศาสนิกชนที่ยังมีความลังเลในการปฏิบัติธรรมเพื่อให้ถึงซึ่งปฏิเวทก่อนที่เวลาจะล่วงไปถึง10,000 ปี
ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจเข้ามารับชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับซุปเปอร์แซงที่มอบให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่องขอบคุณสำหรับการกดไลค์ขอบคุณที่ร่วมแบ่งปันด้วยการกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ